ศิลปะ Little School จะชวนมาวาดรูปง่ายๆกันค่ะถ้าใครอยากให้วาดรูปอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวาดรูปใหม่ๆต่อไปค่ะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ้านศิลปะ Little School
ลิปจบแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ทำตามกันได้ไหม คอมเมนต์บอกคุณครูได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ศิลปะมีประโยชน์และทำให้มีความสุข